รีวิวแบบเร็วๆนะครับก็เป็นสโคปนะครับมีสีเขียวกับสีแดงนะง่ายๆเลยครับอันนี้สีแดงนะครับปรับความเข้มครับความเข้มของแสงนะครับเบอร์ 1 เบอร์ 2 เบอร์ 3แล้วก็เบอร์สีเขียวนะครับโอเคสนใจก็เข้าไปดูได้ที่บ้านเขียวนะครับ